วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมเทรด Forex ทองคำบนมือถือยังไงทำกำไรได้มากถึง$268หรือประมาณ 8,600 บาทภายในวันเดียวในคลิปนี้ผมจะมาเปิดให้ดูทุกขั้นตอนตั้งแต่วิเคราะห์กราฟมองหาจังหวะไปจนถึงปิดออเดอร์มือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่มีสูตรลับอะไรซับซ้อนแค่แนวทางที่ผมใช้เป็นประจำใครที่อยากเทรดบนมือถือให้เห็นผลลองติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับโดยก่อนจะเข้าเนื้อหาเราต้องมีบัญชีเทรดกันก่อนโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้บล็อก XM ที่เปิดมานานกว่า15ปีกราฟเสถียรมีโบนัสเงินให้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นโดยการลงทะเบียนง่ายๆสามารถทำตามได้เลยหลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาหน้าระบบ XM ติ๊ก3ขีดขวาบนกดเริ่มต้นเลยก็ให้เลือกประเทศไทยกรอกอีเมลของเราและตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยส่วนรหัสพันธมิตรจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่นะเวลามีโบนัสเงินคืนหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆก็จะได้รับด้วยนั่นเองซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีรหัสพันธมิตรนะก็จะแนะนำให้กรอกเป็น MTT 123หลังจากนั้นกดติ๊กถูกลงทะเบียนกันได้เลยทีนี้หลังล็อกอินมาแล้วเราก็จะมาเปิดบัญชีจริงในการเทรดกันให้กดตรงบัญชีเลือกบวกกดบัญชีจริงเลือกเป็น MT5 ประเภทบัญชีเริ่มต้นแนะนำเป็น Standard ส่วน Leverage 1:1,000 สกุลเงิน USD และที่สำคัญรหัสพันธมิตรอย่าลืมกรอก MTT 123เพื่อให้ได้โบนัสสิทธิพิเศษแล้วติ๊กถูกดำเนินการต่อแล้วตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยหลังจากเปิดพอร์ตแล้วเราก็สามารถเติมเงินฝากเงินผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็น Mobile Banking เลือกธนาคารจำนวนเงินที่ฝากแล้วติ๊กถูกสแกน QR Code ให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะมาหน้าจัดการเลือกข้อมูลบัญชีหน้านี้ก็จะแสดงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หมายเลขเทรดที่เราจะนำไปล็อกอินบนแอป MT5 นั่นเองก็สามารถโหลดผ่าน App Store Play Store หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมกับ XM แล้วกรอกลงชื่อเข้าใช้หมายเลข ID เทรดแล้วรหัสผ่านที่ตั้งมาแค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยสามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนั่นเองสำหรับแนวทางเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นการเทรดตามเทรนระยะสั้นๆโดยการตั้งค่ากราฟเข้ามาเลือกซิกแซกแล้วเซตค่าตามนี้เลย5 5 3แล้วรูปแบบสีเลือกตามสีที่ชอบได้เลยหลังจากนั้นกดบันทึกขวาบนแค่นี้ก็เป็นการเซตอินดิเคเตอร์ที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองเรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดวันนี้เปิดกราฟมาอย่างแรกดู Time Frame 5 นาทีกันก่อนตอนนี้กราฟก็มีการเกิดบอสชนะแนวสวิงซิกแซกก่อนหน้าขึ้นมาโดยการบอสหรือว่าช็อคเนี่ยเป็นคำเรียกของทฤษฎีแนวคิด Smart Money Concept SMC เป็นการบ่งบอกกราฟราคามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือมีการเกิดแนวโน้มใหม่นั่นเองนะครับผมก็จะนำมาประยุกต์ใช้เพื่อให้ง่ายที่สุดแต่ถ้าไม่เข้าใจ2คำนี้บอสหรือช็อคเอาง่ายๆที่สุดนะครับเบสิกก็คือกราฟสามารถชนะแนวสวิงซิกแซกก่อนหน้าได้นั่นเองแล้วตอนนี้เพื่อนๆสังเกตดูมีการปิดเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งยาวรูปแบบ Bullish Candle แบบนี้ผมก็จะมองเป็นการคอนเฟิร์มหน้าเทรดก็จะเน้นหาจังหวะเทรดขาขึ้นตามเทรนนะครับแล้วย่อมาดู M1 เพื่อหาจุดโซน Key Level โดยผมจะใช้ Fibo Retracement เข้ามาช่วยถ้าเป็นรูปแบบขาขึ้นก็จะตีจากจุดโลไปหาจุดไฮของสวิงซิกแซกแบบนี้ก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนะฮะถ้าใครมองหา Fibo Retracement และตั้งค่าไม่เป็นให้ดูตามรูปได้เลยนะครับทีนี้เหมือนว่ากราฟใกล้จะมาถึงโซนแรก 38.2 ผมก็ตั้ง Buy Limit รอเลย 0.1 แล้วเพิ่มหลอด 0.2 ลากลงมารอไว้โซน 50 อีกออเดอร์หนึ่งหลังจากนั้นแป๊บเดียวเองกราฟก็ลงมารับถึงโซนแรก 38.2 แปลว่าตอนนี้เราได้ออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองหลังจากนั้นผมก็ปล่อยให้กราฟรันวิ่งไปสักพักหนึ่งมีแรงซื้อเข้ามาปิดแท่งเขียวได้ผมก็ตั้ง SL ก่อนเลยลากมาไว้ตรงหน้าทุนแบบนี้แปลว่าออเดอร์นี้เราปิดประตูขาดทุนแน่นอน 100% ตอนนี้เหลือแค่ว่าจะเก็บกำไรได้มากหรือว่าน้อยเท่านั้นเองนะครับซึ่งผมก็ตั้งใจว่ากราฟน่าจะมีโอกาสขึ้นไปต่อได้
เพราะว่าช่วงนี้ทองคำมีการพุ่งอย่างกับจรวดนะครับมีแนวโน้มขาขึ้นรุนแรงมากๆผมก็เพิ่งมีจังหวะได้เข้าออเดอร์เหมือนกันสำหรับในวันนี้ก็ออเดอร์นี้นับอยากตั้งใจรัน10 Profit เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้กราฟพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับผมก็มีการขยับ SL มาตามไว้กึ่งกลางตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเกินเป้าหมายฟีโบของเราไปแล้วนะปกติก็จะปิดกำไรตรงที่ 11.8 หรือว่าสวิงไฮด้านบนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสามารถทะลุขึ้นไปได้แล้วผมก็สปอยเลยนะฮะอยากจะรัน10เพิ่ม Profit เหมือนกันนะครับเดี๋ยวอีกสัก1 ชั่วโมงเรากลับมาดูกันใหม่1 hour later เรียบร้อยกราฟลงมาโดนหน้าทุน SL ที่ตั้งไว้ก่อนหน้าแล้ววิ่งขึ้นไปต่อเลยนะครับก็ถือว่าขึ้นจริงแต่เราไม่ได้ไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหาจังหวะในการเทรดใหม่ซึ่งออเดอร์นี้โดนหน้าทุนที่ 32.8 เหรียญมองในแง่ดีนะครับอย่างน้อยสามารถเก็บกำไรได้มา 1,000 กว่าบาทนั่นเองโอเคนะครับตอนนี้ในกลุ่มก็มีการเกิดสัญญาณนะบอทก็ส่งว่าเกิดช็อคใน M5 สินทรัพย์ทองคำนะครับเปิดกราฟมาดูนะครับก็มีการทำโครงสร้างใหม่กราฟสามารถลงมาชนะสวิงซิกแซกก่อนหน้าได้ผมก็ตีแนวเอาไว้ก่อนเลยแล้วทำเหมือนเดิมเลยนะครับหลังจากได้แนวอ้างอิงแล้วเราก็ย่อไทม์เฟรมไปดู M1 ว่าเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้มีการปรับตัวลงมาลึกเลยก็จะใช้ฟิโบเหมือนเดิมถ้าเป็นขาลงให้ตีจากจุดไฮล่าสุดลงมาหาจุดโลของสวิงซิกแซกแบบนี้ก็จะได้จุดรอคอยโซนคีย์เลเวลแล้วนั่นเองหลังจากนั้นผมก็ไม่รอช้าได้ทำการตั้งเซลล์ลิมิตเอาไว้ 0.1 0.2 และ 0.1 เอาไว้ทั้ง3โซนแล้วก็ตั้ง SL ลากเอาไว้ด้านบนสวิงไฮเอาไว้จุดเดียวกันทั้ง3ออเดอร์เลยนั่นเองส่วนที่พี่เดี๋ยวค่อยมาตั้งหลังจากที่กราฟสามารถขึ้นมารับออเดอร์ของเราได้แล้วนั่นเอง A few minutes later เอาละทีนี้เปิดกราฟมาอีกทีไม่ได้เฝ้าจอนะครับกราฟสามารถขึ้นมารับออเดอร์ได้2โซนแล้วก็มีการปรับตัวลงอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้ก็บวกอยู่ประมาณ100เกือบ200กว่าเหรียญแล้วนะครับสำหรับในตอนนี้ทีนี้ผมก็มีการตั้ง TP เอาไว้ก่อนตรงจุดโลปลายไส้แท่งก่อนหน้าตั้งเอาไว้รอทั้ง2ออเดอร์เลยนะครับจะได้ปิดสวยๆเวลากราฟมาถึงซึ่งตอนนี้ดูทรงกราฟแท่งนี้ปิดจบเป็นแท่งเขียวก็แอบวันๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราสวนเทรนหลักอยู่นะในส่วนของไทม์เฟรมใหญ่ๆเนี่ยเป็นรูปแบบเทรนขาขึ้นค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับก็กลัวเหมือนกันนะครับกลัวสัญญาณกราฟจะกลับตัวในช่วงนี้นะผมก็ไม่รอช้านะกดเข้าไปที่คำสั่งกดปิดสถานะกำไรเรียบร้อยถือว่าเทรดตามแผนนะครับอย่างน้อยก็ปิดตรงบริเวณฟิโบ 11.8 พอดีนะครับก็บวกกำไรมาเกินเป้านะครับสำหรับในวันนี้ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากดูแนวทางนี้เต็มๆอย่างละเอียดทีละสเต็ปก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ของผมได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับในวันนี้ก็สามารถปิดบวกทำกำไร268เหรียญหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,600 กว่าบาทและถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุดบอสแล้วก็ช็อคตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย